ตามที่พนักงานสอบสวนให้ผู้กล่าวหาผู้หาดีนะเดี๋ยวผมเรียนผู้หาดีนะเรียนนะมามันเจ๊คนดีน้ำไหมรวมกันนะก็รวมกัน2 คนเดี๋ยวต้องดูฝาผู้ให้นั่นนะคดีนี้สับสนอะไรพี่น้องไม่ตั้งกันนี่ก็เกิดตั้งนาฬิกาต้องมาตั้งแต่ที่นึกเงินมาเอานี่ยังไหม30แบบเหลาเมื่อแต่กี่เหลาครับก็ทึกเลยเราก็มองกี่เดือนนะเมื่อกี้การที่ต้องเจอนี่กับการที่ต้องก็คือเตรียมหมายไปเนี่ยในตรงนี้นะ ตรงนี้นะที่วัดบัวบ้านยาวโอ้โหไหนว่าตั้งแนวเดิม พูดน้อยๆได้ไหมได้ครับได้เดี๋ยวผมล็อกไว้ก็ได้อันนี้ครับไม่หลายกระป๋านยังไม่มีไม่เรียบร้อยที่กันคือไปเท็จที่ผมเลยคิดว่าไม่เลยเท็จเอาวางก่อนเลยไปทุกตัวไปเลยนะจัดด้าน